จากนี้ไปคลิปเดียวของคุณจะคุยได้มากกว่า50ภาษาเมื่อก่อนการจะทำวิดีโอหลายภาษาเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและเสียเวลาแต่ตอนนี้ YouTube ได้พลิกโฉมวงการคอนเทนต์แล้วครับให้วิดีโอของคุณมีเสียงพากย์ในภาษาต่างๆได้ง่ายๆเพียงแค่คลิกไม่กี่คลิกครับแล้ววันนี้มาถึงแล้วครับทาง YouTube ได้ออกฟังก์ชันใหม่ที่ชื่อดับซึ่งจะทำให้เพิ่มเสียงสำหรับภาษาอื่นๆได้ฟีเจอร์นี้ช่วยให้ครีเอเตอร์อย่างเราสามารถเพิ่มเสียงพากย์ในภาษาต่างๆเข้าไปในวิดีโอต้นฉบับได้โดยตรงทำให้ผู้ชมทั่วโลกสามารถเข้าถึงเนื้อหาของเราได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งซับไตเติลหรือคำบรรยายเพียงอย่างเดียวพูดง่ายๆคือเราสามารถสร้างวิดีโอเดียวแต่รองรับได้หลายภาษาพร้อมกันเลยทำให้คอนเทนต์ของเราเข้าถึงได้กว้างขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยล่ะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการทำซึ่งผมจะอธิบายตั้งแต่การสร้างบทภาษาอื่นจนสามารถอัปโหลดและใช้ดับได้โดยใช้ตัวอย่างจากซีรีส์เพลงชาติพลิกโลกที่ปล่อยไป3 EP แล้วเพื่อนๆสามารถติดตามกันได้ครับเรามาเริ่มกันเลยครับขั้นตอนที่ 1 สร้างบทพากย์ในภาษาที่ต้องการอันดับแรกให้เพื่อนๆเข้าไปที่ YouTube Studio เข้าจากคอมพิวเตอร์นะครับจากนั้นไปที่เมนู Content หรือเนื้อหาที่อยู่ด้านซ้ายมือแล้วเลือกคลิปที่เราต้องการเราจะดาวน์โหลดซับไตเติลต้นฉบับโดยไปที่ Language ที่อยู่ด้านซ้ายคลิกที่ปุ่ม Edit Subtitles ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็น Subtitles ที่ YouTube แปลให้เราจะใช้ข้อมูลนี้เป็นสารตั้งต้นให้เพื่อนๆคลิกตรงปุ่ม Options แล้วเลือก Download Subtitles เราจะได้ไฟล์ Captions นามสกุล .svv จากนั้นเราจะให้ Gemini ช่วยเปลี่ยนเป็น Subtitles ภาษาอังกฤษไปที่ Gemini แล้วอัปโหลดไฟล์ Subtitles แล้วบอกให้แปลโดยคงเวลาที่อยู่ใน Subtitles ไว้ตรงนี้เราจะได้ทั้ง Subtitles ภาษาที่เราต้องการและไฟล์ที่จะใช้ในการสร้างเสียงพากย์ต่อพอได้ Subtitles ภาษาอังกฤษแล้วสร้างและบันทึกไว้ในไฟล์ .svb เพื่อใช้ในขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนที่ 2 อัปโหลด Subtitles และสร้างเสียงพากย์2 ส่วนนี้เพื่อให้รองรับภาษาได้ทั้ง Subtitle และเสียงพากย์ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ครับเพื่อนๆยังอยู่ที่หน้า Edit Content นะครับให้เพิ่มภาษาถ้ายังไม่มีแล้วเลือกภาษาอังกฤษจากนั้นคลิกที่ภาษาอังกฤษตรง Translations ตรงนี้ถ้ายังไม่ได้ใส่ข้อมูล Title Description ก็ใส่เพิ่มได้นะครับเป็นภาษาอังกฤษสามารถให้ Gemini ช่วยแปลแล้วนำมาใส่ไว้ตรงนี้ได้ครับจากนั้นให้เพื่อนๆดูตรงหัวข้อ Manual Subtitles แล้วคลิกปุ่ม Option 3 จุดแล้วเลือก Edit ตรงแถว Caption หลังคำว่า Edit as Text ให้คลิก Option เพื่ออัปโหลดไฟล์ Subtitles เท่านี้ก็จะได้ Subtitle ภาษาอังกฤษให้ผู้ชมเลือกดูได้แล้วครับเพื่อนๆสามารถปรับเวลาให้ตรงกับเสียงพูดได้ตรงนี้นะครับโดยเปลี่ยนเวลาในกล่องข้อความหรือเลื่อนแถบด้านล่างก็ได้ครับจากนั้นคลิกปุ่ม Publish ที่อยู่ด้านบนขวาเท่านี้ก็เสร็จสำหรับการอัปโหลด Subtitles ครับต่อไปเราจะสร้างเสียงภาคภาษาอังกฤษกันให้เพื่อนๆกลับไปที่ Gemini แล้วอัปโหลดไฟล์ Subtitle ภาษาอังกฤษเข้าไปแล้วบอกให้สร้างสคริปต์เพื่อให้ Google AI Studio สร้างเสียงพากย์ให้โดยระบุว่าให้สร้างสคริปต์เสียงให้ตรงกับเวลาใน Subtitles ที่อัปโหลดไปเมื่อได้สคริปต์แล้วจะเห็นว่า Gemini จะระบุเวลามาด้วยครับเราจะใช้ข้อมูลนี้สร้างเสียงกันให้ไปที่ Google AI Studio เลือกสร้างเสียงจากข้อความแล้ว Copy สคริปต์จาก Gemini วางแล้วปรับรายละเอียดเสียงพูดโทนเสียงให้เรียบร้อยจากนั้นสั่ง Run แล้วรอสักพักครับเมื่อ Google AI Studio สร้างเสียงเสร็จแล้วให้เราดูที่ไฟล์เสียงว่าเวลาเท่ากันกับคลิปเราไหมถ้าไม่ซีเรียสมากนักเวลาไม่เหลื่อมกันมากเกินไปก็สามารถนำไฟล์นี้ไปใช้ได้เลยนะครับแต่ผมแนะนำให้เอาไปปรับกับคลิปต้นฉบับเราก่อนเพื่อจะได้เสียงที่ตรงกันกับภาพและมีเสียงเพลงหรือเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆครบครับขั้นตอนที่ 3 ปรับเสียงให้ตรงกับเนื้อหาในคลิปตรงนี้เราจะนำเสียงที่ได้จาก Google AI Studio ไปวางในคลิปต้นฉบับที่สร้างขึ้นโดยผมจะใช้ CapCut ในการปรับตำแหน่งเสียงนะครับเมื่อวางเสียงแล้วเราก็จะปิดเสียงภาษาเดิมไว้ก่อนแล้วทำการปรับตัดต่อเสียงให้ตรงกับภาพเราอาจจะต้องตัดแยกเสียงหรือปรับความเร็วให้เหมาะสมเพื่อเสียงจะได้ตรงกับภาพมากที่สุดแต่ต้องระวังเรื่องเสียงยืดหรือเร่งจนเกินไปด้วยนะครับหรือเพื่อนจะดูว่าเสียงเริ่มต้นกับตอนท้ายตรงกับเสียงเดิมหรือไม่ก็พอได้ครับเมื่อปรับตำแหน่งเสียงได้ตามต้องการแล้วผมจะทำการ Export เฉพาะไฟล์เสียงมาใช้สำหรับอัปโหลดไปไว้ในดับต่อไปครับ
ขั้นตอนที่ 4 เริ่มต้นเพิ่มเสียงภาคตอนนี้เพื่อนๆยังอยู่ที่หน้า language ภาษานะครับให้คลิกที่ภาษาอังกฤษแล้วมองหาคำว่าดับมีรูปตัวโน้ตด้านหน้าอยู่ด้านล่างแล้วให้คลิกปุ่มเพิ่มหรือ add นะครับจากนั้นคลิกปุ่ม select file เพื่อเลือกไฟล์เสียงที่เรา export มาเมื่อสักครู่จากนั้นคลิกปุ่ม publish พอกลับมาที่หน้าภาษาอังกฤษแล้วให้คลิกปุ่มอัปเดตจากนั้น YouTube ก็จะเริ่มประมวลผลให้ตรงนี้ให้รอจนกว่าจะประมวลผลเสร็จนะครับสามารถปิดหน้าจอหรือไปทำอย่างอื่นก่อนได้เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วคลิปเราจะสามารถใช้เสียงพากย์ได้เลยครับขั้นตอนที่ 5 ทดสอบการใช้งานเมื่อ YouTube ประมวลผลเสียงพากย์เราเสร็จแล้วไปที่คลิปเราบน YouTube คลิกปุ่ม Setting รูปฟันเฟืองจะเห็นมีเมนู Audio Track เพิ่มมาโดยเพื่อนๆสามารถเลือก Thai Original หรือ English ได้เสียงจะเปลี่ยนไปตาม Audio Track ที่เลือกครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จกระบวนการครับเรามาสรุปกันหน่อยนะครับขั้นตอนจากที่ฟังอาจจะดูหลายขั้นตอนนะครับแต่จุดที่ใช้เวลามากที่สุดคือการปรับเสียงให้ตรงกับคลิปเดิมเราเพื่อให้ได้เสียงและภาพที่ตรงกันรวมถึงเพลงและเอฟเฟกต์เสียงที่เป็นแบ็กกราวด์ด้วยครับถ้าเราไม่ซีเรียสสามารถใช้เสียงจาก Google AI Studio ได้เลยแต่เพลงและเอฟเฟกต์จะหายไปนะครับโดยรวมแล้วผมคิดว่ามันช่วยเราได้มากจากเมื่อก่อนการจะทำคลิปภาษาอื่นต้องทำเพิ่มทั้งคลิปและต้องหาคนแปลคนพากย์ลงทุนสูงและอาจจะต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์กว่าทุกอย่างจะเสร็จสมบูรณ์แต่การมาของ AI และฟังก์ชันดับนี้ทำให้ครีเอเตอร์สะดวกมากขึ้นผู้ชมก็จะได้มีโอกาสได้เห็นคลิปจากหลากหลายชาติมากขึ้นครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตามซีรีส์เพลงชาติพลิกโลกที่กำลังทำอยู่และฝากช่องเล็กๆนี้ไว้ในอ้อมใจเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ